เคยรู้สึกไหมครับว่าพักหลังมานี้คุณเริ่มอยากจะเก็บตัวมากขึ้นเริ่มตอบแชทช้าลงหรือบางครั้งก็เลือกที่จะไม่ไปร่วมงานสังสรรค์ที่เคยไปบ่อยๆจนบางคนอาจจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็อาจจะแอบรู้สึกผิดว่าเรากำลังกลายเป็นคนเย็นช้าหรือเปล่าจริงค่ะพี่นนท์ฟ้าว่าหลายคนต้องเคยผ่านจุดนี้จุดที่เรารู้สึกว่าการหายไปจากชีวิตคนอื่นมันดูเหมือนเป็นเรื่องลบเหมือนเรากำลังทิ้งความสัมพันธ์แต่พอนานไปฟ้ากลับรู้สึกว่าข้างในใจมันสงบขึ้นอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะนั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญในมุมมองของจิตวิทยาด้านมืดที่คนมักมองว่าการนิ่งเฉยคือการเมินเฉยแต่ความจริงแล้วการเริ่มหายไปของคุณมันคือจุดแข็งที่ทรงพลังมากครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า5เหตุผลที่พิสูจน์ว่าทำไมการที่คุณเริ่มถอยออกมาถึงไม่ใช่เรื่องแย่แต่เป็นสัญญาณของความแข็งแกร่งในใจคุณครับฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะพี่มนงั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยไหมคะว่าทำไมการหายไปถึงกลายเป็นเรื่องของการรักษาขอบเขตได้ข้อแรกเลยครับคือการคัดกรองพลังงานด้วยความเงียบทางจิตวิทยาพบว่ามนุษย์เรามีพลังงานในการตัดสินใจและพลังงานทางอารมณ์ที่จำกัดในแต่ละวันครับงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงจะเริ่มรู้ตัวว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีตัวตนในทุกความขัดแย้งหรือในทุกวงสนทนาที่ไม่ได้สร้างมูลค่าให้จิตใจครับเหมือนกับการที่เราเลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับดราม่าในโซเชียลหรือการที่เพื่อนร่วมงานนินทากันแล้วเราเลือกที่จะเดินเลี่ยงออกมาเฉยๆใช่ไหมคะถูกต้องครับฟ้าการที่คุณหายไปจากบทสนทนาเหล่านั้นไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอแต่มันคือการประกาศขอบเขตว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของฉันคุณกำลังปกป้องความสงบของตัวเองซึ่งนั่นคือความรักตัวเองที่สูงส่งที่สุดครับเข้าใจเลยค่ะแล้วข้อที่2ล่ะคะพี่นนท์การหายไปมันเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเรายังไงบ้างคะข้อที่2คือทฤษฎีแห่งความขลาดแคลนครับในทางจิตวิทยาเมื่อบางสิ่งมีอยู่ล้นเหลือคุณค่าของมันจะลดลงแต่เมื่อสิ่งนั้นหายไปคนจะเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของมันครับการที่คุณเริ่มหายไปจากชีวิตของคนที่ไม่ได้เห็นค่าคุณมันคือการสะท้อนความจริงให้เขาเห็นครับอ๋อเหมือนกับว่าตอนที่เราอยู่ตรงนั้นตลอดเวลายอมเขาทุกอย่างเขาก็อาจจะมองข้ามความหวังดีของเราไปแต่พอเราถอยออกมาให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นเขากลับเริ่มรู้สึกว่าความว่างเปล่านั้นมันมีผลกับเขาใช่ครับและที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้คุณเห็นค่าตัวเองด้วยว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่ต้องทำหน้าที่เป็นของตายของใครคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกมอบเวลาให้กับคนที่คู่ควรเท่านั้นครับลึกซึ้งมากค่ะพี่นนท์แล้วมาถึงข้อที่3ฟ้าว่าข้อนี้หลายคนอาจจะทำอยู่โดยไม่รู้ตัวคือเรื่องของการสังเกตจากระยะไกลหรือเปล่าคะแม่นยำมากครับฟ้าข้อที่3คือการใช้ระยะห่างเพื่อมองเห็นความจริงงานวิจัยทางจิตวิทยาสังคมระบุว่าเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับบางสิ่งมากเกินไปอารมณ์จะบดบังความจริงครับแต่เมื่อคุณเริ่มถอยออกมา1 ก้าวคุณจะเห็นภาพรวมว่าความสัมพันธ์นี้เป็นพิษไหมหรือใครกันแน่ที่หวังดีกับคุณจริงๆครับเหมือนเราถอยออกมาจากภาพวาดเพื่อจะดูว่าภาพนั้นมันสวยจริงไหมหรือมันมีรอยด่างพร้อยตรงไหนที่เรามองไม่เห็นตอนอยู่ใกล้ๆสินะคะใช่เลยครับฟ้าการหายไปในช่วงเวลาหนึ่งจะช่วยให้คุณมีดวงตาที่3ในการวิเคราะห์ผู้คนโดยไม่ใช้อารมณ์ตัดสินครับซึ่งนี่เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมากในการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันที่ซับซ้อนครับฟังแล้วรู้สึกภูมิใจในความเงียบของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะแล้วข้อที่4ล่ะคะพี่นนท์ข้อที่4คือการสะสมพลังเพื่อการเติบโตภายในครับนักจิตวิทยาหลายท่านบอกว่าความโดดเดี่ยวที่เลือกเองหรือ solitudeต่างจากความเหงาที่แปลว่า loneliness อย่างสิ้นเชิงครับการที่คุณเรื่องหายไปจากวงสังคมบ้างคือการที่คุณกำลังกลับมารีชาร์จพลังงานชีวิตและค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงของคุณครับจริงค่ะพี่นนท์บางทีเวลาเราอยู่กับคนอื่นเยอะๆเรามักจะเผลอเอาความต้องการของคนอื่นมาเป็นของเราจนลืมไปว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่การได้อยู่คนเดียวเงียบๆมันเหมือนได้กลับมาคุยกับตัวเองอีกครั้งค่ะถูกครับฟ้าและนั่นก็นำไปสู่ข้อสุดท้ายข้อที่5การหายไปเพื่อสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมครับในจิตวิทยาด้านมืดการหายไปคือการสะสมความลึกลับและความน่าเกรงขามครับคนที่อยู่ทุกที่พูดทุกอย่างจะถูกอ่านออกง่ายมาก
แต่คนที่รู้จักใช้ความเงียบจะเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าครับ เหมือนว่าเราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นตลอดเวลา แต่ให้ผลลัพธ์และการกระทำของเราพูดแทนในช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมคะ ใช่ครับ การที่คุณเริ่มหายไปเพื่อไปสุ่มทำโปรเจกต์บางอย่าง หรือเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อคุณกลับมาอีกครั้ง คุณจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ทรงพลังกว่าเดิม จนทุกคนต้องยอมรับด้วยความเคารพครับ โอ้โห พี่นนท์คะ ฟังมาถึงตรงนี้ ฟ้ารู้สึกว่าการหายไปไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยค่ะ แต่มันคือกระบวนการเติบโตที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แน่นอนครับฟ้าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองอยากจะปลีกวิเวกบ้าง หรือเริ่มตัดความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยออกไปบ้าง อย่ารู้สึกผิดเลยครับ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต คุณกำลังเรียนรู้ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองครับ ความเงียบของคุณไม่ได้แปลว่าคุณหายไป แต่มันแปลว่าคุณกำลังกลับมาหาตัวเองต่างหากครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลานี้ของชีวิตนะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นคือความกล้าหาญค่ะ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาอินไซต์จิตวิทยาแบบลึกซึ้ง ที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการค้นพบตัวตนในแง่มุมใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้พี่นนท์กับฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ